สวัสดีครับวันนี้เราจะมาไขปริศนาทางกฎหมายที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเช็คที่ถูกปลอมลายเซ็นซึ่งเรื่องราวนี้จะพาเราไปดูกันว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบคำถามตั้งต้นของเราง่ายๆเลยครับถ้ามีคนปลอมลายเซ็นบนเช็คใครล่ะที่ต้องเป็นคนจ่ายเงินนี่คือปัญหาหลักของเรื่องที่เรากำลังจะมาหาคำตอบกันครับและคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในเรื่องราวของคน3คนนี้ครับก็คือในเสือในไก่แล้วก็ในปลาซึ่งแต่ละคนมีบทบาทสำคัญในคดีนี้แบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยละครับเอาล่ะครับมาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าส่วนแรกก็คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดก็คือลายเซ็นที่ถูกขโมยไปนั่นเองเรื่องมันเริ่มขึ้นอย่างนี้ครับคือในไก่เนี่ยดันไปขโมยสมุดเช็คของนายเสือมาแล้วก็ปลอมลายมือชื่อของนายเสือลงบนเช็คฉบับหนึ่งเลยโดยสั่งจ่ายเงินให้กับตัวเองแค่นี้แหละครับการกระทำนี้แหละที่สร้างปมปัญหาทั้งทางกฎหมายแล้วก็การเงินขึ้นมาทันทีเลยที่เรามาดูกันก่อนว่ากฎหมายพื้นฐานเนี่ยเขาว่าไว้อย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งหลักการแรกสุดเลยเนี่ยก็ค่อนข้างตรงไปตรงมามากครับคือไม่ใช่ลายเซ็นของเราก็ไม่ใช่ปัญหาของเราหลักการสำคัญตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1008เนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าลายมือชื่อปลอมหรือลายมือชื่อที่ลงโดยที่ไม่มีอำนาจเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะไปเลยก็คือใช้ไม่ได้นั่นเองครับซึ่งก็หมายความว่าเจ้าของลายมือชื่อตัวจริงที่ถูกปลอมไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรตามเช็คฉบับนั้นเลยและตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคือกฎหมายเขาจะแยกความแตกต่างระหว่างลายมือชื่อปลอมกับลายมือชื่อที่ลงโดยปราศจากอำนาจลายมือชื่อปลอมก็คือการที่คนอื่นมาปลอมลายเซ็นเราเลยแต่แบบหลังเนี่ยคือการที่มีคนเซ็นแทนเราคล้ายๆกับเป็นตัวแทนแต่จริงๆแล้วไม่มีอำนาจซึ่งในกรณีของเราที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเป็นแบบแรกเลยครับคือลายมือชื่อปลอมแบบเต็มๆดังนั้นนะครับพอเอาหลักการนี้มาใช้กับเรื่องของเราในตอนแรกสุดเลยเนี่ยในเสือก็เลยไม่ต้องรับผิดชอบต่อเช็คที่นายไก่ปลอมขึ้นมาซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นบทสรุปที่ชัดเจนแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับและนี่แหละครับคือจุดพลิกผันของเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของบทเรียนทางกฎหมายในครั้งนี้ด้วยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือนายไก่เนี่ยนำเช็คปลอมฉบับนั้นไปให้นายปลาซึ่งเป็นคนนอกที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแต่นายปลาเกิดสงสัยขึ้นมาก็เลยไปถามนายเสือตรงๆว่าเอ๊ะลายเซ็นบนเช็คเนี่ยเป็นของคุณเสือจริงหรือเปล่าในตอนนั้นเองนายเสือรู้ทั้งรู้เลยนะครับว่าเป็นของปลอมแต่เพราะว่าอยากจะปกป้องนายไก่ก็เลยตัดสินใจโกหกไปว่าใช่ผมเป็นคนเซ็นเช็คฉบับนั้นเองคำโกหกของนายเสือคำเดียวนี้แหละครับที่ไปกระตุ้นข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆของกฎหมายขึ้นมาทำให้หลักการพื้นฐานที่เราเพิ่งคุยกันไปก่อนหน้านี้ใช้ไม่ได้อีกต่อไปข้อยกเว้นที่ว่านี้เขาเรียกว่าหลักกฎหมายปิดปากหรือถ้าเรียกตามภาษากฎหมายเป๊ะๆเลยก็คือผู้ต้องตัดบทครับหลักการของมันก็คือป้องกันไม่ให้ใครก็ตามยกเรื่องที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเคยยืนยันเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีคนอื่นเขาหลงเชื่อคำพูดนั้นไปแล้วก็ได้รับความเสียหายพูดง่ายๆก็คือกฎหมายจะตัดบทไม่ให้กับคำพูดนั่นเองครับแล้วหลักการนี้มันทำงานยังไงในกรณีของเราล่ะมาดูกันทีละขั้นเลยนะครับขั้นแรกนายเสือยืนยันว่าลายเซ็นเป็นของตัวเองขั้นที่2นายปลาที่ไม่ได้รู้อะไรด้วยก็เชื่อคำพูดนั้นโดยสุจริตขั้นที่3ก็เพราะความเชื่อนั้นแหละครับทำให้นายปลาเสียโอกาสที่จะไปไล่เบี้ยหรือจัดการกับนายไก่ในทันทีและขั้นสุดท้ายกฎหมายจึงเข้ามาตัดบทไม่ให้นายเสือเปลี่ยนคำพูดหรือกลับคำได้อีกเอาล่ะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราจะมาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยใครกันแน่คือผู้ที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายคำถามสำคัญก็คือแล้วอย่างนี้ในทางกฎหมายนายเสือจะต้องจ่ายเงินให้นายปลาจริงๆหรือเปล่าและนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับความรับผิดชอบของนายเสือเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าลายเซ็นปลอมจู่ๆก็กลายเป็นของจริงขึ้นมานะครับแต่มันเกิดขึ้นเพราะนายเสือถูกตัดบทไม่ให้ยกเรื่องลายเซ็นปลอมขึ้นมาต่อสู้ได้อีกต่อไปทั้งหมดก็เพราะคำพูดของตัวเองแท้ๆเลยเรามาสรุปบทเรียนทั้งหมดนี้ให้เป็นสูตรง่ายๆที่จำได้ขึ้นใจกันดีกว่าครับ 1. ลายมือชื่อปลอมนั้นใช้ไม่ได้ 2. เจ้าของลายมือชื่อโดยหลักแล้วไม่ต้องรับผิดชอบ 3. ลายมือชื่ออื่นๆที่ถูกต้องบนเอกสารก็ยังใช้ได้ตามปกติแต่ข้อ 4 ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือถ้าเจ้าของลายมือชื่อดันไปยืนยันเองว่าเป็นของจริงก็อาจจะถูกกฎหมายปิดปากแล้วก็ต้องกลับมารับผิดชอบได้ครับเรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่าในโลกของกฎหมายและการเงินเนี่ยบางครั้งคำพูดของเราอาจจะมีน้ำหนักเทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าลายเซ็นของเราเองก็เป็นได้จริงไหมครับ